สวัสดีครับวันนี้จะพาน้อง NSX ไปเปลี่ยนไส้กรองครับเพราะรถมันปีนี้ไม่ได้เปลี่ยนใช้อย่างสมบุกสมบันไฟเลี้ยวอันลิมิเต็ดนี่มารถใครวะหมวก2 ใบมาใครวะเสียงเงินน่าปล่อยลมยางจริงเดี๋ยวจะมีพี่ชายอีกคนหนึ่งไปเปลี่ยนไส้กรองด้วยที่ร้านไบแมนครับเอามาขายนอกวะดูสิลูกน้ำมันเหลือขีดนึงจะถึงนี่
จะหลุดโค้งตลอดเวลามาดูเอามาถึงแล้วบ้านพี่โตเขาอยู่ไหมวะเอารถยนต์หายพี่ต่อหิวไหมวะ